สวัสดีครับผมพี่จากลูลี่ชาแนลนะครับวันนี้เราจะมาเล่านิทานกันแบบสบายๆนะครับคือการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วเนี่ยครับมีไก่อยู่ตัวหนึ่งครับเป็นไก่ชนนะฮะซึ่งไม่ว่าจะไปชนกับใครที่ไหนก็คือแบบไปแข่งตีไก่อย่างเงี้ยครับก็จะได้รับชัยชนะมาเสมอนอกจากที่จะมีร่างกายที่แบบแข็งแรงกำยำขนยังเป็นสีดำทั้งตัวดูแล้วน่าเกรงขามครับและเมื่อคู่ต่อสู้ไหนที่ได้มาเจอกับไก่สีดำตัวเนี้ยครับไม่ว่าจะเก่งมาจากไหนแค่ไก่สีดำนั้นมองมาก็ทำให้กลัวจนตัวสั่นไม่กล้าออกอาวุธแล้วครับคือไก่สีดำตัวเนี้ยด้วยความที่มีบารมีมาก ทำให้ผู้ที่มองมานั้นเกรงกลัวต่อบารมีนี้จึงทำให้ฝั่งตรงข้ามนั้นไม่สามารถที่จะต่อสู้ไม่สามารถที่จะออกอาวุธหรือแม้แต่สบตาก็ยังไม่กล้ามองครับเพราะเมื่อคู่ต่อสู้นั้นไม่มีใจที่จะสู้แล้วเนี่ยครับไก่สีดำนั้นจะทำยังไงต่อถ้าเป็นท่านผู้ฟังจะทำยังไงกันครับจะปล่อยคู่ต่อสู้ไปไหมหรือว่าจะต่อสู้ให้จบ แต่ไก่สีดำนั้นไม่เพียงแต่ต่อสู้คือเรียกว่าการต่อสู้ไม่ได้เลยด้วยซ้ำมันคือการทำร้ายอยู่ฝ่ายเดียวบ้างก็ทำให้เจ็บสาหัสบ้างก็ทำร้ายให้ถึงแก่ชีวิตคือการต่อสู้สำหรับไก่สีดำตัวนี้เป็นเหมือนเพียงการเล่นสนุกของเขาเท่านั้นไก่สีดำนั้นก็ต่อสู้มาเรื่อยๆยิ่งต่อสู้ก็ยิ่งได้รับชัยชนะ ยิ่งได้รับชัยชนะก็ยิ่งได้ชื่อเสียงของเขานั้นก็กระจายไปในสังคมไก่ด้วยกันเรียกได้ว่าไม่มีไก่ตัวไหนนั้นไม่รู้จักไก่สีดำตัวนี้เมื่อไก่สีดำตัวนี้นั้นเดินทางผ่านตลาดก็มักจะได้ยินไก่ตัวอื่นๆนั้นพูดถึงตนเองในแง่ของความเก่งบ้างในแง่ของความน่าเกรงขามบ้าง ดูดุดันน่ากลัวบ้าง เมื่อได้ยินอย่างนั้นไก่สีดำนี้ก็มีความภูมิใจในตัวเอง และหลงคิดไปว่าเรานั้นเป็นผู้ไร้เทียมทาน หลงระเริงไปกับความสำเร็จของตัวเอง หลงระเริงไปกับความแข็งแกร่งของตัวเอง โดยไม่ได้คิดเลยว่าสิ่งเหล่านี้นั้นย่อมเสื่อมถอยไปตามกาลเวลา เหมือนกับคนเราเวลาประสบความสำเร็จใดๆ ได้มีชื่อเสียง ได้มีเงินทอง ได้มีคนนั้นเชิดชูเรา ก็ย่อมหลงคิดไปว่าสิ่งเหล่านั้นจะไม่เสื่อมสลายไป เราจึงมีความสุขกับสิ่งนั้นๆ และมีความทุกข์มากเมื่อเสียสิ่งนั้นๆไปใช่ไหมครับ แต่ตอนนี้กลับไปเรื่องไก่ก่อนดีกว่าครับ กลับมาที่คุณไก่ดำก่อน คือคุณไก่ดำเนี่ยก็ต่อสู้มาเรื่อยๆครับจนเวลาผ่านไปสิ่งต่างๆก็เริ่มเสื่อมถอยลงครับไม่ว่าจะเป็นด้านพละกำลังหรือว่าสายตาที่พร่ามัวลงเพราะว่าคุณไก่ดำนั้นเริ่มแก่แล้วครับแต่ด้วยความที่คุณไก่ดำนั้นมีบารมีมากเนี่ยก็ทำให้ชนะมาได้เรื่อยๆครับเพราะว่าฝั่งตรงข้ามไม่กล้าออกอาวุธใช่ไหมฮะ แต่ทีนี้ก็มีอยู่วันหนึ่งครับที่คุณไก่ดำจะต้องไปต่อสู้แต่คู่ต่อสู้ของคุณไก่ดำในคราวเนี้ยครับเป็นไก่หนุ่มตัวหนึ่งที่ยังมีความแข็งแรงมากเรียกได้ว่าพละกำลังนี่คือเกินร้อยครับดูแข็งแรงดูสง่าเหมือนกับคุณไก่ดำตอนหนุ่มๆเลยครับหรือไม่ก็อาจจะดูแข็งแกร่งกว่าอีกแถมยังเป็นผู้ที่มีบารมีใกล้เคียงกับคุณไก่ดำด้วยครับ พอการต่อสู้เริ่มต้นขึ้นก็ไม่มีฝ่ายไหนที่ละสายตาจากกันเลยครับเพราะว่าเป็นผู้ที่มีบารมีเท่าเทียมกันใช่ไหมครับเขาก็จะไม่เกรงกลัวกันทีนี้ท่านผู้ฟังคิดว่าการต่อสู้นี้จะจบลงยังไงครับไม่ได้ชี้นำให้พนันนะครับขอไม่สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นครับเรื่องที่เล่านี้เป็นเพียงนิทานเท่านั้นนะครับแล้วก็คงเป็นอย่างที่ท่านผู้ฟังคิดนะครับ ก็คือคุณไก่ดำนั้นน่ะสู้ไม่ได้เลยครับคุณไก่ดำนั้นสู้จนสุดแรงแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรคุณไก่หนุ่มได้เลยการโจมตีทั้งหมดถูกปัดป้องออกได้อย่างง่ายดายมีแต่ฝ่ายคุณไก่ดำเท่านั้นที่ได้รับบาดเจ็บ
และการต่อสู้ก็ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับโดยไม่มีทีท่าว่าจะหยุดจนคุณไก่ดำนั้นถึงแก่ชีวิตในที่สุดทีนี้ล่ะครับท่านผู้ฟังหากฟังมาจนถึงตอนนี้จะเห็นได้ว่าแม้ว่าเรามีกำลังหรือความสำเร็จใดๆแต่สิ่งเหล่านั้นไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยครับย่อมมีความเสื่อมเข้ามาไม่ว่าจะร่างกายหรือทรัพย์หรืออำนาจแม้แต่บารมีสิ่งเหล่านี้ก็ย่อมมีความเสื่อมลงในสักวันครับแม้ว่าในนิทานเรื่องนี้บารมีนั้นยังไม่เสื่อมแต่หากไม่ได้สะสมอย่างต่อเนื่องบารมีนั้นก็ย่อมเสื่อมได้ครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านได้ตรัสสอนไว้ว่าสิ่งใดๆก็ตามในโลกมนุษย์นี้ย่อมอยู่ในกฎของไตรลักษณ์คือมีการเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและดับสลายไปในที่สุดครับให้ท่านผู้ฟังนั้นลองคิดตามนะครับ อย่างที่เห็นในนิทานนะครับว่าคุณไก่ดำนั้นเคยมีความหนุ่มความแข็งแรงพละกำลังและความสง่างามต่อมาเมื่อเวลาผ่านไปเราก็จะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงพละกำลังความสง่างามหรือว่าความหนุ่มก็เปลี่ยนแปลงไปความเสื่อมความอ่อนแอความแก่ก็เข้ามาแทนที่ใช่ไหมครับ สุดท้ายคือความตายและดับสลายไปในที่สุดหมายถึงร่างกายเขาอะนะครับทีนี้กลับมามองตัวเรานะครับเราเองก็ไม่ต่างจากคุณไก่ดำใช่ไหมครับเราเองตั้งแต่เด็กมาจากความเด็กก็เปลี่ยนแปลงไปสู่ความเป็นวัยรุ่นจากวัยรุ่นก็เปลี่ยนแปลงไปสู่วัยกลางคนจากกลางคนก็เข้าสู่วัยชราสุดท้ายก็ดับสลายไปใช่ไหมครับคือความตาย ทีนี้ลองพิจารณาดูว่าสิ่งใดในโลกนี้ล่ะที่จะไม่อยู่ในกฎของไตรลักษณ์ลองพิจารณาดูทีละสิ่งทีละสิ่งว่าแม้แต่ร่างกายของเราที่เรารักนักหนาก็ยังอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์อยู่ดีอาจจะมีคนเถียงว่าไม่จริงหรอกพี่ผมก็ไม่ได้รักร่างกายของผมมากมายขนาดนั้นพี่บอกเลยว่าไม่จริง ลองมองย้อนกลับไปนะครับตอนที่มีโรคระบาดต่างๆอย่างเช่นโควิด-19ฝีดาษลิงหรืออะไรก็ตามเราเองยังรู้สึกกลัวเลยใช่ไหมครับนั่นแหละครับคือการรักในร่างกายเพราะเมื่อรู้ว่าพอมีโรคระบาดปุ๊บเราก็ต้องขวนขวายหาทางแก้ไขใช่ไหมครับใจมันก็เกิดร้อนรนว่าเมื่อไหร่จะมีวิธีรักษามีอะไรอย่างนี้เข้ามาใช่ไหมครับ หรือว่าตอนที่เราป่วยไม่สบายเข้าโรงพยาบาลนะครับสิ่งแรกที่เราคิดคืออะไรครับเราจะหายไหมเราจะหายจากอาการเหล่านี้ไหมเราจะกลับไปแข็งแรงสมบูรณ์ได้เหมือนเดิมหรือเปล่าเราจะกลับบ้านได้ตอนไหนใช่ไหมครับทั้งหมดเนี่ยครับคือความรักที่เรามีต่อร่างกายของเราคือการยึดว่าร่างกายเป็นเราเป็นของเราทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าว่าคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนไว้ว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราเพราะฉะนั้นแล้วเราจึงต้องพิจารณาให้เห็นความจริงว่าสิ่งต่างๆในโลกใบนี้นั้นมันย่อมมีการเกิดมีการเปลี่ยนแปลงและมีการดับสลายไปในที่สุด การที่เราเอาใจของเราไปคล้องกับสิ่งเหล่านั้นจึงทำให้ใจของเราเป็นทุกข์นั่นคืออนิจจังทุกขังและอนัตตาหรือที่เราเรียกว่าไตรลักษณ์นั่นเองคือใจของเราอะครับมันชอบไปเกี่ยวข้องกับสิ่งต่างๆอยู่เรื่อยเพราะว่าความชินจึงทำให้ใจของเรานั้นเป็นทุกข์เช่นว่ามีสิ่งดีเข้ามาในชีวิตของเราเราก็ไม่อยากให้สิ่งนั้นดับไป หรือถ้ามันมีสิ่งที่ไม่ดีหรือทำให้เราคับแค้นใจเราก็อยากให้สิ่งนั้นดับไปเมื่อใจของเรามันไปเผลอกำหนดไว้แบบนี้มันจึงเกิดกิเลสขึ้นในใจที่เรียกว่าตัณหาครับ
ตัณหาเนี่ยครูบาอาจารย์ผมได้สอนไว้ว่ามันเรียกว่าทยานอยากหรือคือความไม่ยอมนั่นเองไม่ยอมให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เปลี่ยนแปลงไปหรือดับสลายไปจากเราหรือไม่ยอมให้สิ่งนั้นสิ่งนี้เกิดขึ้นแก่เราแต่ในเมื่อโลกมนุษย์นี้มันไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดหรือเป็นอย่างที่เรากำหนดสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดมันก็ย่อมเกิด สิ่งที่เราไม่อยากให้ดับหรือเปลี่ยนแปลงไปมันก็ย่อมเปลี่ยนแปลงและดับสลายไปในที่สุดตามกฎของไตรลักษณ์อย่างที่ได้ยกตัวอย่างไว้ในข้างต้นที่พูดถึงโรคระบาดนะครับในช่วงชีวิตของเราเนี่ยครับมีโรคระบาดเกิดขึ้นกี่ครั้งนะครับแต่เราก็มีความหวาดระแวงมีความกระวนกระวายมีความกลัวเกิดขึ้นทุกครั้งไปใช่ไหมครับ ใครจะเข้ามาใกล้เราก็มองแล้วว่าไอ้นี่จะทำอะไร จะเอาโรคมาติดฉันหรือเปล่าหลอนไปหมดแล้ว เคยสงสัยไหมครับว่าทำไมใจเราถึงเป็นแบบนั้น ทั้งที่มันก็ไอ้เรื่องเดิมๆบางทีก็เป็นโรคเก่า แต่เอามารีเมคใหม่ หมายถึงโรคเดิมกลับมาระบาดใหม่อีกครั้งนะครับ มันก็เกิดขึ้นอยู่ซ้ำๆซ้ำแล้วก็ซ้ำอีกไม่รู้กี่รอบต่อกี่รอบ มันเกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป เกิดขึ้นแล้วมันก็ดับไป แต่เกิดขึ้นมาทีไรใจของเราก็ร้อนรนทุกที ทีนี้ล่ะครับท่านผู้ฟังทุกๆท่าน สิ่งใดที่ใจของเรานั้นไปเผลอกำหนด เผลอไปคิดเองเองว่าอันนี้น่าจะเป็นแบบนั้น อันนั้นน่าจะเป็นแบบนี้ สิ่งที่ใจของเรานั้นไปเผลอกำหนดเนี่ยแหละครับจึงทำให้ใจของเรานั้นทุกข์เนื่องจากเรานั้นไม่สามารถที่จะยอมรับในกฎของไตรลักษณ์ได้เราจึงเผลอเอาใจของเรานั้นไปเกี่ยวข้องกับสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเผลอไปกำหนดสิ่งนั้นสิ่งนี้จนเป็นปกตินิสัยครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเราสามารถกำหนดให้สิ่งต่างๆนั้นเป็นไปอย่างที่เราคิดทุกๆอย่างได้ไหมครับมันก็ย่อมเป็นไปไม่ได้เนาะ เอาง่ายๆอย่างร่างกายเนี่ยครับกำหนดให้มันไม่แก่ได้ไหมกำหนดให้มันไม่เปลี่ยนแปลงได้ไหมครับถึงแม้เราจะทำให้มันยังดูเหมือนหนุ่มหรือดูเหมือนสาวอยู่พยายามเติมตรงนั้นหน่อยตรงนี้หน่อยให้มันดูหนุ่มให้มันดูสาวอยู่ใช่ไหมครับแต่มันก็ทำได้แค่เปลือกนอกใช่ไหมครับไอ้ข้างในมันก็ยังเสื่อมเหมือนเดิมสุดท้ายก็ไม่มีใครพ้นจากความตายไปได้ถูกไหมครับ แม้ว่าคุณจะยอมรับได้หรือยอมรับไม่ได้หรือว่าเฮ้ยใจเรายังไม่พร้อมเลยแต่ถ้าเวลามาถึงเขาจะรอเราไหมครับอะไรจะเกิดก็ต้องย่อมเกิดใช่ไหมครับตรงเนี้ยแหละครับที่ทำให้ใจของเราเป็นทุกข์หนักเราจึงต้องค่อยๆทำความเข้าใจและค่อยๆให้ใจของเรานั้นเห็นในความเป็นจริงว่าอ๋อในความเป็นจริงของโลกใบนี้มันเนื่องด้วยกฎของไตรลักษณ์ทั้งนั้น ไม่มีสิ่งไหนที่จะอยู่เหนือกฎของไตรลักษณ์นี้ได้พิจารณาไปเรื่อยๆให้เห็นว่าสิ่งนี้ก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์อันนั้นก็ยังอยู่ในกฎของไตรลักษณ์ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ใหญ่โตหรือทนทานแค่ไหนไม่ว่าจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือเปราะบางเพียงใดทุกอย่างก็ย่อมอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่เราไม่ชอบหรือเป็นสิ่งที่เราชอบมากเพียงใด ทุกอย่างก็ย่อมอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์หรือว่าของทุกอย่างที่อยู่บนโลกนั้นย่อมมีอายุไขของตัวมันเพียงแต่บางสิ่งนั้นอายุไขของมันเยอะกว่าอายุไขของมนุษย์มากเราจึงอาจจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่คงทนถาวรแต่จริงๆแล้วไม่มีสิ่งใดที่อยู่ไปได้ตลอดกาลตลอดสมัยในโลกมนุษย์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่เราเอาใจของเราไปผูกกับสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือเอาใจของเราไปกำหนดว่าสิ่งนั้นต้องเป็นแบบนั้นสิ่งนี้ต้องเป็นแบบนี้มันจึงทำให้เกิดความทุกข์ขึ้นแก่ใจของเราเองครับเป็นเพราะใจของเราไม่สามารถที่จะยอมรับกฎของความเป็นธรรมดาว่าโลกมนุษย์เขาเป็นกันอย่างนี้อยู่แล้วตั้งแต่ก่อนเรามาเกิดเขาก็เป็นกันอย่างนี้ พอเรามาเกิดเราบอกว่าเฮ้ยมันต้องเป็นอย่างที่ใจเราคิดอันนี้ใครกันแน่ครับ
ที่พยายามคิดฝืนความเป็นธรรมดาเหล่านี้ยิ่งฝืนก็ยิ่งทุกข์ยิ่งฝืนก็ยิ่งคับแค้นใจใช่ไหมครับยกตัวอย่างว่าเมื่อเราเห็นเวลาแห่งความสุขของเราเนี่ยครับกำลังจะจบลงเมื่อไหร่เราก็ไม่อยากให้จบลงใช่ไหมครับใจของเรามันก็ไม่ยอมให้สิ่งเนี้ยมันจบลงไปง่ายๆพอใจของเรานั้นเผลอไปกำหนดปุ๊บเมื่อใจของเรามันคิดฝืนกับความเป็นจริงนะครับความทุกข์และความคับแค้นใจก็ตามมาครับหรืออีกตัวอย่างก็คือเมื่อมีความทุกข์เข้ามาทำให้เรานั้นมีความเจ็บปวดทรมานไม่ว่าจะเป็นความเจ็บป่วยหรือสิ่งใดก็ตามที่ทำให้เรานั้นรู้สึกไม่ปลอดภัยเราก็อยากให้เหตุการณ์เหล่านี้จบลงไวๆเมื่อเหตุการณ์เหล่านี้ยังไม่สามารถที่จะจบลงดังที่ใจเราคิดได้ใจของเราก็เลยเผลอกำหนดว่าเมื่อไหร่ไอ้เคราะห์ร้ายต่างๆนี่มันจะหมดไปสักทีหรือไอ้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดเนี่ยเมื่อไหร่มันจะหมดไปสักทีใช่ไหมครับเมื่อใจของเราไปกำหนดในสิ่งที่มันไม่มีหรือไม่ใช่ความเป็นจริงเมื่อไหร่อะครับมันก็จะเกิดความทุกข์ความคับแค้นความร้อนรนขึ้นในใจของเราทั้งที่ในความเป็นจริงนั้นไม่ว่าเหตุการณ์ใดหรือสิ่งใดๆย่อมเกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางและดับสลายไปในที่สุดทุกๆอย่างใช่ไหมครับอย่างที่เราพูดกันเนาะนั่นคือกฎของความเป็นจริงกฎของความเป็นธรรมดาหรือกฎของไตรลักษณ์นั่นเองครับคือที่ผมเรียกแบบนี้คือเรียกให้เข้าใจได้ง่ายๆแต่จริงๆก็คือคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าทุกอย่างบนโลกมนุษย์นี้คืออนิจจังทุกขังและอนัตตาครับเมื่อใจของเรานั้นเริ่มพิจารณาให้เข้าใจได้ว่าอ๋อความจริงเขาเป็นกันอย่างนี้นะเราก็จะเริ่มเห็นแล้วนะครับว่าไม่ว่าจะเป็นส่วนของในความสุขหรือในความทุกข์ใดๆก็ตามมันไม่สามารถคงอยู่ได้ตลอดเวลามันย่อมมีเวลาของมันว่ามันจะเกิดและดับของมันไปตอนไหนเพราะฉะนั้นเราให้เราพิจารณาทั้งในสองส่วนทั้งในส่วนที่เรามองว่าเป็นความสุขมันก็ไม่สามารถที่จะมีสิ่งไหนที่เมื่อเราครอบครองแล้วเราจะมีความสุขไปตลอดกาลตลอดสมัยได้คือสังเกตไหมครับว่าแต่ก่อนเราคิดว่าไอ้สิ่งนี้ไม่มีไม่ได้แล้วหรือว่าต้องไปเที่ยวที่นั่นที่นี่ไม่ไปไม่ได้แล้วที่นั่นสวยมากที่นี่ดีมากเห็นคนอื่นเขาทำแล้วมีความสุขกันเราก็อยากทำตามใช่ไหมครับที่พูดนี่ไม่ได้จะขัดกระแสโซเชียลใดๆนะครับเพียงแต่ว่าให้ท่านผู้ฟังลองพิจารณาดูว่าไอ้สิ่งที่เราคิดสิ่งที่เราทำอยู่นั้นเราจะสามารถหาจุดสิ้นสุดได้ตรงไหนมันไม่มีจุดสิ้นสุดของความคิดเพราะว่าเมื่อเราทำแล้วเราก็รู้สึกเหมือนจะมีความสุขบ้างอะแหละหรือบางคนอาจจะมีความสุขมากๆในเวลานั้นแต่พอเมื่อความสุขนั้นดับไปแล้วครับเขาก็ต้องไปหาสิ่งใหม่ๆที่จะมอบความสุขให้เขามาเติมอยู่เรื่อยๆจนเรียกได้ว่าไม่มีจุดสิ้นสุดเพราะอะไรล่ะครับเราจึงต้องหาความสุขอื่นๆจากสิ่งใหม่ๆเนี่ยมาเติมเต็มให้ใจเราอยู่เสมอๆเนี่ยแต่มันจะเต็มได้ไหมครับมันต้องหาเติมอยู่เรื่อยๆเพราะว่าในโลกมนุษย์นี้นั้นไม่มีสิ่งไหนที่เมื่อเราครอบครองมันแล้วเนี่ยมันจะสามารถมอบความสุขให้เราไปตลอดกาลตลอดสมัยหรือตลอดชีวิตของเราก็ยังไม่มีใช่ไหมครับที่บอกว่ามีความสุขเนี่ยครับคือต้องไม่มีความทุกข์อีกเลยนะครับมีไหมครับของสิ่งนั้นที่เมื่อเราได้ครอบครองแล้วเนี่ยมันจะจบทุกอย่างเราไม่ต้องมาประสบกับความทุกข์อีกเลยมีแต่ความสุขอย่างเดียวมีไหมครับ ไม่ต้องถึงกับตลอดกาลตลอดสมัยนะเอาแค่ว่ามีมันแล้วเรามีความสุขไปตลอดชีวิตยังไม่มีเลยใช่ไหมครับในส่วนของความทุกข์ก็เช่นกันใช่ไหมครับคนเราไม่ได้เกิดมาแล้วมีสิ่งไหนที่จะทำให้เรานั้นทุกข์ไปตลอดกาลตลอดสมัย
หรือสังเกตเอาง่ายๆอย่างเช่นว่าตอนที่เราเป็นไข้ไม่สบายเราก็ไม่ได้เจ็บหรือปวดอยู่ตลอดเวลาใช่ไหมครับมันก็จะมีช่วงหนักมีช่วงเบาแล้วสุดท้ายมันก็หายถ้าไม่หายก็อาจจะตายใช่ไหมครับแต่ก็ถือว่ามันสิ้นสุดลงมีคำหนึ่งของครูบาอาจารย์ที่ท่านสอนเอาไว้ว่าชีวิตไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงคำนี้เป็นคำที่พึงระลึกอยู่ในใจเสมอๆนะครับ เป็นคำสั้นๆที่ทำให้เรานั้นสามารถพิจารณาให้เห็นในไตรลักษณ์และเห็นว่าความตายรออยู่ข้างหน้าไม่ว่าสิ่งไหนก็ตามมันล้วนไม่เที่ยงก็คือมีความเปลี่ยนแปลงอยู่เสมออะไรจะเกิดแก่เราก็ไม่แปลกสุดท้ายคนเราเกิดมาเท่าไหร่ก็ตายหมดครับไม่มีใครเป็นข้อยกเว้นตัวเราเองก็ต้องตายเหมือนกันโดยไม่มีข้อยกเว้น สัตว์ใดๆก็ต้องตายหมดไม่มีข้อยกเว้นหรือวัตถุธาตุใดๆก็ต้องพังเสื่อมสลายไม่มีข้อยกเว้นเช่นกันครับแต่ทั้งที่เห็นกันอยู่อะครับว่ามีคนตายอยู่ทุกวันเห็นในข่าวเห็นในโซเชียลเห็นในอะไรก็ตามแต่เราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะต้องตายครับความตายนั้นเป็นสิ่งที่เรายอมรับได้ยากกว่าที่เราคิดนะครับแต่ท่านผู้ฟังรู้ไหมครับว่าอะไรน่ากลัวกว่าความตาย นั่นคือการกลับมาเกิดอีกครับถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าเกิดมาทุกเพียงใดหรือว่ามีเรื่องที่เราต้องอดทนอดกลั้นมีเรื่องที่เราต้องฝืนใจยอมรับหรือมีหน้าที่ที่เราจะต้องหาเลี้ยงชีพตัวเองและครอบครัวแต่เราก็ยังพอใจในการเกิดหมายถึงว่าเรายังมีความปรารถนาอยู่ในโลกมนุษย์นี้หรือปรารถนาอยากเกิดมาให้มีสิ่งต่างๆที่ดีกว่าชาตินี้ อย่างเช่นว่าเราอยากจะรวยกว่านี้หรือเราอยากจะมีแบบคนอื่นเขาที่เขามีหรือเราอยากจะทำความฝันนี้ให้สำเร็จอย่างเช่นว่าอยากเป็นหมออยากเดินทางรอบโลกอยากทำอย่างนั้นอยากทำอย่างนี้อะไรก็ตามอะครับแต่ว่าใจมันยังไม่สิ้นสุดความต้องการใช่ไหมครับสิ่งเหล่านี้คือความปรารถนาหรือความพอใจในการเกิด เลยต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีกกลับมาเป็นเด็กอีกต้องกลับมาเรียนรู้ใหม่อีกมาถูกบังคับอีกต้องมาฝืนใจอีกต้องมามีหน้าที่หาเลี้ยงชีพอีกชอบหรือเปล่าล่ะครับที่เป็นอยู่แบบนี้ต้องมาเผชิญกับเรื่องที่ทำให้ฝืนใจอีกคับแค้นอีกต้องกลับมาประสบพบเจอกับโรคร้ายอีกเจ็บป่วยอีก เกิดการสูญเสียพลัดพรากจากคนที่เรารักสัตว์ที่เรารักสิ่งที่เรารักหรือบุคคลอันเป็นที่รักของเราอย่างเช่นบิดามารดาพ่อแม่พี่น้องญาติเพื่อนฝูงเราก็ต้องพลัดพรากอีกใช่ไหมครับเราลองคิดดูดีๆสิว่าแล้วเราจะเกิดมาทำไมอีกถึงแม้ว่าไอ้สิ่งที่เราปรารถนาไว้ในข้างต้นว่าเราอยากจะเป็นแบบนั้นเราอยากจะได้แบบนี้ แล้วเมื่อเราสมปรารถนาแล้วเราจะสามารถเป็นสุขไปได้ตลอดการตลอดสมัยหรือเปล่าเรายังมีความทุกข์จากภาระการหาเลี้ยงชีพอยู่ไหมหรือความพัดพรากยังมีอยู่ไหมและเราจะไม่ผิดหวังอีกเลยได้หรือเปล่าทุกอย่างจะเป็นไปตามที่ใจของเรากำหนดเลยหรือเปล่าครับกำหนดให้ไม่แก่ได้ไหมกำหนดให้ไม่ป่วยได้ไหมกำหนดให้ไม่ตายได้ไหมครับมันก็ไม่ได้เนาะ เพราะว่าทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามกฎของไตรลักษณ์นะแต่ใจของเราอะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่ใจของเรานั้นยังไม่สามารถยอมรับกฎของไตรลักษณ์ได้เราก็ยังต้องหาความสุขต่อไปความสุขที่ไม่มีอยู่จริงใช่ไหมครับหรือแม้แต่ความโกรธความเกลียดชังนะครับมันจะนำไปสู่การจองเวรเมื่อเราเก็บความโกรธแค้นชิงชังเอาไว้ในใจของเราอะครับ โดยที่เราไม่สามารถที่จะให้อภัยคนเหล่านั้นได้ เพราะเราเผลอไปโทษในตัวบุคคลครับ เราไม่ได้ดูว่าเหตุแห่งทุกข์จริงๆนั้นคือการมีร่างกายนี้ของเรา แล้วเราก็ไม่ได้เห็นในไตรลักษณ์ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็ย่อมดับสลายไป อดีตไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ เราจะเอาใจของเราไปเกี่ยวข้องกับมันด้วยประโยชน์อะไร
มันไม่มีประโยชน์แต่ซ้ำแล้วมันยังให้โทษอีกด้วยไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนนึกขึ้นมากี่ครั้งก็โกรธนึกขึ้นมากี่ครั้งก็เกลียดยังเก็บความโกรธแค้นไว้ในใจอยู่เสมอแบบพูดถึงแล้วขึ้นเลยอย่างเงี้ยนี่แหละครับคือการจองเวรนะครับสิ่งนี้ก็ล้วนเป็นปัจจัยที่ทำให้เรามาเกิดนะครับแต่จริงๆมันง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่ว่าเราเปลี่ยนความคิดพลิกความคิดเสียใหม่ด้วยความเข้าใจในไตรลักษณ์ว่าอ๋อโลกนี้มันก็อยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์มันเป็นของมันแบบนี้อยู่แล้วเพียงแต่ใจของเรานั้นเผลอไปคิดกำหนดว่ามันจะต้องเป็นแบบนั้นเป็นแบบนี้อย่างที่เราชอบอย่างที่เราต้องการคิดจะไปฝืนมันแต่ถ้ามันเป็นอยู่อย่างนี้ก็ต้องปล่อยมันดิเพียงแต่ว่าเราไม่กลับมาหามันอีกแล้วเมื่อเราได้พิจารณาเรียนรู้แล้วว่าโลกนี้มันต้องเป็นแบบนี้ของมันแล้วในเมื่อเราไม่พอใจที่มันเป็นแบบนี้เราก็ต้องเลิกคิดที่จะกลับมาที่นี่อีกเลิกปรารถนาในสิ่งต่างๆในโลกมนุษย์นี้เพราะว่าเราเห็นแล้วว่าไม่ว่าเราจะครอบครองสิ่งใดหรือได้สิ่งใดมามันก็ไม่สามารถที่จะมอบความสุขให้กับเราไปตลอดกาลตลอดสมัยได้จริงไหมครับเพียงแค่พลิกความคิดแค่นี้แหละครับง่ายไหมครับคิดไว้อย่างเดียวว่าหากความตายครั้งนี้มาถึงเราจะไม่กลับมาที่นี่อีกแต่ไม่ใช่ว่าพอคิดไปคิดมาแล้วไปฆ่าตัวตายนะครับไม่ใช่นะครับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านไม่ได้ทรงตรัสสอนไว้ว่าให้ฆ่าตัวตายเพื่อหนีทุกข์นะครับแต่ให้ใช้ความเข้าใจเป็นหลักเพื่อละกิเลสต่างๆให้หมดสิ้นไปและละความปรารถนาต่างๆที่จะนำมาซึ่งการเกิดของเราให้หมดสิ้นนะครับการฆ่าตัวตายนั้นเป็นการตัดช่วงกุศลของเราที่ยังเหลืออยู่แทนที่เราจะเอาช่วงเวลานั้นไปปฏิบัติให้ได้มรรคได้ผลหรือตอบแทนบุพการีหรือผู้มีคุณทั้งหลายและที่สำคัญที่สุดเลยคือเมื่อเราปฏิบัติแล้วได้มรรคได้ผลเราจะได้ตอบแทนคุณพระพุทธศาสนาโดยการเผยแผ่คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านให้กับคนที่เขายังไม่รู้ต่อไปได้อีกครับแต่ทีนี้เมื่อท่านผู้ฟังทั้งหลายคิดว่าเมื่อความตายนี้มาถึงเมื่อไหร่เราจะไม่กลับมาเกิดอีกไม่กลับมาเกิดให้มีร่างกายแบบนี้อีกยกตัวอย่างง่ายๆนะครับว่าอย่างเราไปกินอาหารในร้านอาหารนะครับถ้าอาหารเขาไม่อร่อยเราก็แค่เปลี่ยนร้านเราจะมัวมาทะเลาะกับเจ้าของร้านว่าเฮ้ยรสชาติไม่อร่อยนะหรืออะไรอย่างเงี้ยไปทำไมใช่ไหมครับถ้าอันไหนที่เราไม่ชอบเราก็แค่เปลี่ยนเราก็แค่ไม่กลับมาอีกใช่ไหมครับแต่ในกรณีของการเกิดเนี่ยครับเราเกิดมาเราไม่รู้ว่าเราเลือกได้ด้วยเราเปลี่ยนได้ด้วยเราไม่กลับมาอีกได้ด้วยบอกเลยครับว่าเปลี่ยนได้แต่ทุกอย่างนั้นล้วนอยู่ที่ความปรารถนาของเราหากเรายังมีความปรารถนาอยู่ในโลกมนุษย์นี้อย่างเช่นอยากจะหล่อกว่านี้อยากจะสวยกว่านี้ปรารถนาที่จะมาเที่ยวรอบโลกปรารถนาที่จะรวยกว่านี้หรืออะไรก็ตามก็จะนำพาเรามาเกิดแต่ถ้าเราปรารถนาไม่เกิดปรารถนาไม่อยากมีร่างกายที่สกปรกแบบนี้ปรารถนาที่จะไม่กลับมามีร่างกายที่เป็นทุกข์แบบนี้อีกไม่อยากพลัดพรากจากบุคคลอันเป็นที่รักอีกเราก็จะเลิกกลับมาได้ครับที่นั่นก็คือพระนิพพานที่เราไม่ต้องกลับมาเกิดกลับมามีร่างกายแล้วก็จะได้ไม่ต้องกลับมาทุกข์แบบนี้อีกนะครับสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากนะครับคำของครูบาอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นไตรลักษณ์ก็ดีหรือจะเป็นคำว่าชีวิตไม่เที่ยงความตายเป็นของเที่ยงขอให้ผู้ฟังทุกๆท่านเก็บคำเหล่านี้ไปพิจารณาเพื่อให้เห็นความจริงด้วยตัวท่านเองนะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์ใดๆที่เนื่องด้วยความสุขหรือเหตุการณ์ใดๆที่เนื่องด้วยความทุกข์ก็ตามอย่าลืมเอาคำครูบาอาจารย์หรือไตรลักษณ์ไปพิจารณานะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนั้นมันสามารถคงอยู่ได้ตลอดกาลตลอดสมัยหรือเปล่าแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย